สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับบยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยจ้าเย้มาเรามารีแคป มา EP 2ของ My Romance Scammer รักจริงหลังแต่งกันแต่ก่อนอื่นทุกคนเราขอเริ่มสแกสแกนพวกนมันก่อนเลยคุณหน่อย เราสแกมกันก่อน เราขอสแกนพวกคุณก่อนเราไม่คุณก็คือค่ะเราก็คือพี่ทีมถือว่าเราเป็นพี่คือทีมแล้วกันใช่ก็คือจะต้องช่วยเจ๊จุกเพราะในเจ๊จุกก็ต้องไปเช่าห้องรายวันอยู่ใช่ไหม อืมฉันขอไปอยู่บ้านด้วยได้ไหม ไปอยู่บ้านพี่ฉันยูเหรอเวลาพี่อยู่จะไปขนจะเป็นคุณยายวัฒนะไม่มีแล้วค่ะพ่อแม่เอาไปหมดแล้วป้านาดขนไปแล้วป้านาคือดขนไปหมดแล้วอแล้วยู่ในเครื่คือป้านาองปริ้นป้าดเล่นนาดยังรู้ว่าซ่อนไว้ในเครื่องปริ้นคือแล้วป้านาดเนี่ยนะคือตอนแรกอะเราแบบชีจะต้องสแกมลูกแน่ๆสักพักเอ๊ะหรือเหมือนหรือมันหรือคือสำนึกจริงแล้วเอาจริงๆนะขอบอกเลยนะว่าการแสดงคือเดาไม่ได้จริงๆเห็นแล้วกูเชื่อว่าจริง รู้สึกได้ว่ารักลูกจริงคือไม่แต่ตอนแรกตอนที่พี่ต้องเน่งเข้ามาฉากแรกที่เดินเข้ามาแล้วยิ้มแบบยิ้มๆอันเนี้ยแอบรู้สึกเอาละเอาละเอต้อองเล่นเอาแน่เอแล้วพออเปลี่ยนมูดปุ๊บเฮ้ยหรือมาใช่เหรอจริงวะเอ๊ะเออเอ๊ะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนใจได้หลังจากที่ออกจากคุก เออเหมือนสำนึกแล้วหรือเปล่าวะทำไมรู้สึกรักลูกดีจังเลยรู้สึกแล้วมีความบอนดิ้งระหว่างแม่ลูกจมันไม่ริงได้รักแบบแสดงอ่ะไม่ได้รักเหมือนการแสดงอ่ะแต่มันคือมันเอ๊ะถ้าฉันเลี้ยงแกมาได้ดีกว่านี้แบบเอ๊ะหรือว่าเขาสำนึกจริงเอะไรอย่างเงี้ออยเออแต่แล้วมันแต่เจ๋แต่งไงล่ะแล้วมันเจ๋งตรงนี้อะแต่แม่ขอมาอยู่บ้านแบบอะไรนะต้องไปเช่าห้องรายวันอยู่อะสแกม พเอพูดประโยคอออย่างนี้ปุ๊บสแกมมันน่า แต่สักพักอันเอ๊ะเอ๊ะหรือไม่สแกมแล้ววะ เออ จคือริงเราตีกันนี่คือความเจ๋ง嗯ในความคิดของเราเลยนะเออคือความเจ๋งของแบบการแสดงของพี่ตรงเหน่งเนาะ嗯จริงคือแล้วมันเลิศตรงได้พี่ตรงเหน่งมาเล่นน่ะแล้วเขาเล่นแบบสแกมไม่ได้สแกมแค่พี่嗯พี่嗯ลูกอะ嗯พี่ต้องเห嗯น่งเป็นสแก嗯มเมอร์เป็นอา嗯ชีพหลักเหรอเออหรือว่าที่โทรเขาไม่ใช่เป็นนักมาเนี่ยคือร้องเหรอหรือยังไงคือหรือว่าเสียงสแกมเมอร์ที่บางทีโทรมาคือเป็นเสียงพี่ตงเน่งหรือเปล่าวะ อะไรนะเออตอนนั้นพี่ต้อง next เหน่ง station น่ะเหรอนา อ๋อ นา next station Nanas next station นานาอย่างเงี้ยเสียงพี่ตรงหนึ่งเออก็เลยสุดเจ๋งท้ายก็อ่ะคือสแกมรูปมาเรียบร้อยที่ออืยู่หมมดเลยค่ะก็คือลูกเงินสดก็ไม่เว้นต้องใช้คำนี้เป็นฉัลูกนฉันจะไม่ก็ไม่เว้นเก็บไว้นะคะ400,000ตรงนั้นน่ะแล้วตัวเองก็ไม่อยู่บ้านด้วยผมไม่ไหวค่ะจริงคือพี่ยูไม่อุตส่าห์เอ๊ะเลยเหรอว่าแม่เขาเออเป็นสแกมเมอร์แล้วนางก็มีความเอ๊ะว่าอะไรนะแกจับได้เนื้อชิ้นใหญ่ใช่ไหมแม่แกจะต้เอองมาอยากได้อส่วนแบ่งมันต้องเอ๊ะหน่อยไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวสิเอเดี๋ยวแม่ออย่าเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยขอแบบอืมไม่แต่นางคงขาดความอบอุ่นอ่ะป้าพอแม่มาเออทำไปอย่างนั้นปุ๊บมันก็แบบอืมไม่เคยได้นางน่าจะรักอ่ะแม่เป็นงั้นเราเริ่มเป็นความไม่งั้นเป็นความอบอุ่นที่นางไม่เคยได้จากแม่มาก่อนางนเลยนางอาจจะเริ่มอยากได้แล้วพอมีความรู้สึกอย่างนี้มันก็เลยโดนเข้าไปอีกอะไรเงี้ยงั้นเราเริ่มจากพี่ยูกันก่อนเลยไหม ไป่ะตายคือได้จัดไปคือเราว่าอาจจากอีพีก่อนนะที่เรารู้สึกว่าพอเรื่องมันเดินเร็วแล้วเราแบ็กกราวด์ตัวละครอ่ะไม่ชัดอ่ะเราเลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยบางทีมันบางแต่เราว่าวันเนี้ยพอเขามเติมเส้นเรื่องหรือเติมแบ็กกราวด์ตัวละครเข้ามาแล้วเราถือว่ามันปึกมากเลยนะมันได้ตามอืมมันเป็นการอย่างที่บอกอะว่ามันเป็นการผูกปมแล้วแต่พอผูกปมปุ๊บแล้วปมมันไปผูคือกกันจนอ่ะ ยุ่งไปหมดอันนี้อยากจะวอร์นิ่งก่อนเลยว่าพอเขาปูเรื่องราวแบบนี้มามันจะทำให้เราเกิดภาวะสต็อกโฮล์มซินโดรมได้ง่ายมากนั่นคือแบบเห็นใจผู้อืมกระทำความผิดอืมอืมนึกออกปะพอเราเอาใจเราไปผูกสงสารกับผู้กระทำความผิดแล้วอ่ะมันจะมันจะมีไอ้คำที่เรียกว่าสต็อกโฮล์มซินโดรมอ่ะเนาะคือเอ้ยเห็นใจโจรขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องมีคนบอกก่อนว่าการมาหลอกลวงอ่ะมันไม่ถูกมันคือสิ่งป้าที่ผิดนะในนี้มีคนเดียวค่ะด้วย สองคนค่ะอุ๊ยอ๋อเหรอเจก อ๋อเหรอคะ สองคนเตือนค่ะเจกที่เตือนเนี่ยคือเตือนตัวเอง ตัวเองไม่ค่ะถ้าสำหอ๋อรับป้านี่เป็นโอนที่ให้เขานี่คือ ไปแล้วค่ะ warning นี่คือ warning ตัวเองใช่ไหมถูเอกต้อง อมันเป็นซินโดรมใช่ไหมฉันว่าฉันเป็นโรคนี้มาตั้งนานแล้วล่ะมันไม่ใช่โรคมันเป็นซินโดรมมันเป็นภาวะมันเป็นซินโดรมคือพอเราได้ใช้เวลาคือพอซีรีส์เขาฉายภาพให้เราเห็นแบ็กกราวด์เห็นเรื่องราวของตัวโจรเยอะๆมันทำให้เราแบบ
อ๋อเพราะแบบนี้ใช่ไหมอุ้ยน่าเขาน่าสงสารเอ้นะเขายเพราะเขาต้องมีแบ็กกทำแบราวด์แบบบนั้นอะไรนี้เงี้ยเนาะอืมเขามีนี่น่าสงสารความจำเป็นกว่าคือพี่ยูเนาะนะเอาจริงถ้าถามอืมาด้วยมความรู้สึกแต่สำหรับสตอรี่ที่เราได้มานะวันเนี้ยอืมมันเป็นการที่คือเหมือนถูกแม่ทิ้งแล้วต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะน่าสงสาคือรเด็กทุกคนมันเด็กมันคือผ้าขาวอย่างนี้แล้วกันเนาะอืเด็กมันมคือถูกหล่อหลอมมาแบบไหนเบ้าเป็นแบบไหนเด็กมันก็เติบโตแบบนั้นแล้วเด็กที่เดินเอาคูปองใบเสร็จไปแลกตุ๊กตาปลอมมา1 ตัวแล้วแม่หายไปอ่ะแล้วมันต้อง survive ชีวิตอ่ะมันไม่มันง่ายหรอก มันหนักนะอืมแล้วแล้วมันก็พอใครมาเจ๋งตรงที่เขาใช้ตุ๊กตาปลอมเนาะมาเทียบอืเนาะมมันปลอมอ่ะของแล้วพี่คือยูก็อยู่กับตุ๊กตาตัวนี้ตั้งแต่ฉาเหมือนกที่เราเห็นนะแบบคุยกับตุ๊กตาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเขาบอกได้หลายเป็นตัวแทนหลายแม่ไงอย่างนะคืออืมด้วยจริงๆมันก็จะบอกถึงว่าด้วยความทั้งหมดแล้วอ่ะพี่ยูก็เป็นคนหนึ่งที่จิตใจดี อืมเออนึกออกไหมพื้นคือฐานเนาะมีพื้พื้นฐานนฐานจิตใจจิตใจดีดีอืมถูกไหมเพราะว่าเรามองว่าต่อให้คิดดูนะถ้าสมมุติว่ามันเอาอันนี้อาจจะเป็นบรรทัดฐานส่วนตัวแล้วกันเรามองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจออะไรอย่างเงี้ยไอ้ความบอนดิ้งระหว่างเรากับแม่มันจะทุกขาดกันตั้งแต่ตอนนั้นไปแล้วอะแล้วอืมมันจะไม่มีความรู้สึกผูกพันว่าแบบใดๆอ่ะมันเหมือนมันอ่าหายไปอ่ะแล้วอยู่ดีๆมันจะดึงกลับปุ๊บมันจะกลับมาได้ขนาดนี้ไหมมันไม่ได้ แต่คืออันเนี้ยจริงมันเป็นพื้นฐานจิตใจเขาที่ลึกๆเขายังมีตุ๊กตาเขายังมีความรู้สึกลึกๆว่าเฮ้ยเขามันยังวนต้องการเวียนอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้บอลเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการความรักจากแม่อยู่อืคือตอนมที่ดูอ่ะลุงอ่ะยังไม่เข้าใจยังไม่เก็ตเนาะว่าแม่อ่ะทิ้งยูไปตั้งแต่ยูยังเด็กอืมอืมหรือว่ามาเป็นสแกมด้วยกันแล้วแม่โดนจับ อืมอะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่เก็ตพอยต์นี้เนาะเพราะตอนที่แม่ที่แม่เต๋าอ่ะอืมอืมที่แม่เต่าพูดอะแม่เต่าพูดคือแม่แกออกจากคุกแล้วนะแล้วถ้ารู้อืมว่าแกอืจับปลามใหญ่ได้เดี๋ยวมันต้องมาแน่อะไรเงี้ยคืออันนั้นน่ะเหมือนถ้าฟังตรงนั้นน่ะเหมือนว่าเขา3 คนน่ะเป็นทำอาชีพแก๊งกันนี้มาด้วยกันใช่อะไรอย่างนี้แต่พอมาซีนที่เขาไปที่ห้องของยูอ่ะแล้วแม่อืมบอกว่าเอ้ยแล้วยูบอกว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ได้มาจากแม่อะอืมแล้วแม่ก็หายไปอ่ะ คือพอฟังตรงนี้เอ๊ะหรือแม่ทิ้งเขาไปตั้งแต่เด็กอืมแล้วอาชีพเนี้ยเขามาทำเองกับแม่เต๋าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราคือคืออาจจะมันยังงงกับอ๋อไทม์เจ๊กไลน์ตรงนี้เจ๊กไทเจ๊กเดาม์ไลน์การแม่ความเป็นมิตรสัมพันธ์แม่ลูกอ่ะป้าว่าแม่เจ๊กเป็นมิตรมานานแล้วแล้วก็ แม่เป็นมิตรอะมานานแล้วอ่ะน่าจะใช่แต่หมายถึงว่าแม่ทิ้งนางไปอ่ะใช่แล้วก็นานพอหรือยังทิ้งนางไปนางก็เชื่อได้ว่าแม่เต๋าก็น่าจะอที่แม่ยู่ในไทม์ไลน์ของที่นางมานานพอสมคที่วรแม่ที่แม่อืมที่แม่แล้วก็สอนวิแม่ชาให้ตองเหน่งไปไงหายไปนาเอนหรือยัง อกับยูอ่ะตั้งคือแต่ตอนที่ให้ตุ๊กตาตัวนั้นแล้วเพิ่งโผล่มาอีกทีคือตอนนี้ก็อาจหรือว่าจะนานพอสมไปควรนะมาหายหนีหายอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างถ้าเงี้ยถ้าเลเวเข้าลนี้เจ๋งว่าน่าจะนานนะเข้าใจว่าแบบนี้คือแม่เต๋ากับแม่นาคเนี่ยอืมน่าจะเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรจี้อืมด้วยกันเป็นสแกมเมอร์มาด้วยกันแก๊งเดียวแล้วก็กันดันลูกของแม่นาคคือพี่ยูถูกไหมอืมเออแล้วแม่นาคอะโดนจับไปอืมเอตั้งแต่เด็ก อแม่เต่าเลยเลี้ยงแม่เต๋าก็เลยต้องเลี้ยงพี่ยูมาอันนี้เดาเลี้ยงและสนะอนไปในเดานะตัวพอเลี้ยงแล้วสอนมาในตัวเพราะว่าต้องเลี้ยงดูตัวเองนะจ๊ะฉันมีอาชีพแบบนี้อยู่ก็ต้องเลี้ยงดูตัวเองนะจ๊ะเรียนรู้ไปอะไรอย่างนี้แล้วคือแม่ครั้งนี้อาจเต่าเป็นแม่จะแบบขายอาจจะมีการไปเยี่ยมหรือเปล่าไม่แน่ใจเยี่ยมอืมแม่อันอืมนี้ก็ต้องเนาะอะไรแบบนี้อืมก็พี่ยูคือถึงบอกว่าลุงยังสับสนไทม์ไลน์ตรงนี้แหละสับสนในเรื่องตรงว่าตกลงทิ้งไปนานหรือยังหรือว่าก่อนหน้านี้คือร่วมทำงานด้วยกันแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วแม่อืมโดนจับลูกก็เลยใช้ชีวิตคนเดียวต้องเป็นสแกมเมอร์คนเดียว ไม่น่าหรือแม่เข้าออกคุกเอออะไรอย่างเงี้ยแม่เขาเข้าออกคุกอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็คิดได้ทั้งสองเวย์แหละเอาจริงอือืมมๆเอออ่ะมันก็เลยแบบแต่ว่าพอเราดูจากพี่ยูจริงๆอ่ะแล้วว่าพี่ยูมีความเอ็นดูนอตนะพี่คืออยู่ฟอร์นอตเลยดีกว่าหลังจากที่โดนยิงคำถามนั้นน่ะใช่คือคือตอนเนี้ยตอนแรกอ่ะยังไม่ฟอร์นะ พี่สแกมเมอร์ทั้งคู่อ่ะคือหลงเหลือไม่ไหวแล้วนั่นแหละอืมแต่แค่ยังไม่ยอมรับตัวเองยังมุ่งมั่นในในความในเป้าหมายเดิมอยู่ก็คืออืม จะตั้งใจมาหลอกคือเราเห็นแบ็กกราวด์ของพี่ยูมากกว่ากับพี่ทีมเนาะ
ใช่คือพี่ทีมเนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะรับหลายจ็อบเพราะว่าไปหลอกพี่ดาด้าด้วยเออไปหลอกพี่อะไรชื่อพี่จำชื่อลี่ไม่ได้พี่ลี่เออพี่ลี่พี่ลี่ด้วยตอนที่ลี่เสียเป็นแสหัวร้อนนะเสียงนพี่ลี่ไม่อได้จับอกเลยนะแค่แขนเท่านั้นเองเหรอคะเนี่ยเห็นไหมคือฉันแสดงว่าไม่ฉันว่ายายพี่ทีมอ่ะหมุนคือนางหมุเอนเอาเงินอจากพี่ลี่อ่ะไปหลอกพี่ลี่เพื่อเอาเงินมาปรุงตัวเองมาปรุงตัวเองไปหลอกไปอีกทีหนึ่งเออก็จริงก็จริงอืก็เป็นไปได้มแล้วฉันว่าพี่ลี่เนี่ยอาจจะทำความแตกด้วยซ้หรือไม่ก็นางอาจก็จะมีเป็นไปได้ไม่ใช่อีพีหน้ามีอีกนะพี่ลี่สองขึ้นมาอย่างเงี้ยอีกคนนึงไปหลอกไม่แน่มาหมุนเรื่อยๆอย่างเงี้ย นางเลยเป็นมือก็ไม่แน่อาชีพไงต่าเอองกับพี่อาจจะยูอะพี่ยูเป็นมือสอาจมัครเล่นจะไปหลอกคนนี้มาเพื่อมาแต่งองค์ทรงเครื่องมาหลอกพี่ลี่อีกทอดหนึ่งเพื่อเอาเงินพี่ลี่ไปหลอกไปอีกทีนึงอย่างเงี้ยหมุนไปเรื่อยๆอะำมีคำถามว่าทำไมพี่ยูต้องทำบัตรประชาชนกี่ครั้งนะสิบ19กว่าครั้งขนาดอืมนั้นอ่ะก็เปลี่ยนชื่อไงมันก็คือเปลี่ยนไอเปลี่ยนชื่อ ดีนิตี้ไงลุงว่าเปลี่ยนชื่อเพื่อที่จะไปหลอกคนนู้นคนนี้เหมือนทิมอ่ะพอไปอยู่คนนี้ก็ชื่อฮงไปอยู่คนนี้ชื่อทิมไปอยู่แต่นั่นคือคนนู้นชื่อสมมติแต่เปลี่ยนบัตรประชาชนเลยนะมันอาจจะต้องโชว์ป่ะเพื่อเวอริเพื่อให้ฟายตัวเองเนียนไงได้ไงอืมคือถ้าเพื่อให้สิบเนียนเนี่ยเพื่อจะได้สืบหาตัวไม่เจอไม่มาถ้าเลขบัตไม่หรอกรเดิมอะมันเวลาแบบสืบเจออยู่แล้วแต่ลุงว่ามันเปลี่ยนชื่ออะป้ามันก็เลยต้องไปทำบัตรใหม่เพื่อให้เป็นไม่ชื่อใหม่ นั่นแหละหมายอู้ถึงว่าคือเปลี่ยนชื่อทำให้แบบเหยื่อคนใหม่เสิร์ชไม่เจอเพราะว่านางหาทางจับคนรวยตลอดถูกปะแล้วคใช่นใช่เอเพราะว่าอถ้าเอาชื่อไปเสิร์ชอ่ะใช่มันน่าจะเสิร์ชไม่เจอแต่ถ้ามันต้องเป็นเหมือนโปรไฟล์อย่างที่ทีมเออทำไว้ไงทำโปรไฟอืมล์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอืมเหมือนเพื่อสร้างตัวตถ้าผมมีนใหม่สมมุติว่าสำเร็จและหลอกอีนายกอไปเสร็จแล้วอืมก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นตัวตนใหม่เพื่อไปหลอกนายขอต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นแสคือดงเอางี้นะว่าอันเนี้ยทำพร้อมกันไม่ได้สิโอ้ไมาแต่ทำพร้อมคำกันแบบถามของป้าคือป้าพี่ทิมไม่ได้แอบคิดแบบนั้นว่าเอ้ยหรือว่าตัวพี่ยูเองอะเปลี่ยนชื่อไปบ่อยแล้วหลอกไปเรื่อยๆแต่พี่ยูมันดูไม่รวยเลยอะนึกออกปะอือืลุงมว่ามันเป็นมือสมัครเล่นป้าไม่สำเร็จมันไม่ดะได้เชี่ยวชาญเท่าพี่ทีมไงอ่า ก็คือไม่งั้นมันจะไปนั่งอยู่ที่ทางเดินปีนเขาเพื่อไปจับคนรวยเหรอป้า คิดว่าไม่สำเร็จก็เลยต้องแบบมาทำใหม่เออทำใหม่ให้ได้มั่งลุงว่านางให้ได้มั่งลุงว่านางเป็นมือสมัครเล่นมันก็เลยแบบว่าได้บ้างไม่ได้บ้างจับพัดจับผูไปเจอคนจนเหมือนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่อ่าบอกอ่ะนางไปหาคนรวยตามที่ตามทางถาม ต่างๆมัน Chat ไม่เหมือนกับ GPT ที่มาที่นางสืบผลข้อมูลมาอืว่าเป้าหมายฉันมคืออีคนเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้กีฬาเทเบิลเกือบจะเทนนิสหรือเทนนิสเกือบจะเทเบิลเนี่ยคืออะไรเขาเรียกอะไรอ่ะไม่รู้ไม่ว่าไม่รู้รู้เหมือนกันแสดงว่าคืออะไรนางต้องไปถาม Chat GPT มาแล้วนางก็ต้องไปที่สมาคมนี้เพื่อเออหัดเล่นในว่านี้ไปแน่ๆเลยลองมาเล่นมาเป็นได้กีฬาได้คนรวยอะไรอจย่างงี้ริงอืมๆอาจจะเป็นกีฬาคนรวยเหมือนกับปีนเขาไงเหมือนอ่กับเดินาทางไงที่บอกว่าคนรวยชอบเดินอันนี้ก็เหมือนกันอือาจจะไปมรีเสิร์ชมากีฬานี้คนรวยชอบเล่นนางก็เคยเล่นนางก็เลยเล่นเป็นขึ้นมาอย่างเงี้ยอืมก็เลยพาน้องนอตไปเออมันก็ไม่เหมือนกับจะได้ไม่น่าสงสัยด้วยเอ้ยมันไม่เหมือนไปเล่นกีฬาทีมอ่ะแบบทีมมานางเสิร์ชเขาเรียกอะไรค้นหาข้อมูลของเป้าหมายทุกอย่างว่าชอบอะไรชอบไปอืทำมที่ไหนกี่โมงต้องยืนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนางทำแบบนี้เลยอันนั้นคือทีมมืออาชีนางมืออาพ ชีพแต่ลุงเลยคิดว่ายูอะน่าจะเป็นมือสมัครเล่นมันเลยดูแล้วยังไงก็จนเพราะว่าทีมอะจริงๆมันยังไงก็ดูก็จนอยู่นะมันก็ไม่รวยนะอืมมันแค่แต่แบบทำโปรไฟล์ให้ตัวเองดูแต่งตัวรวยให้รวยอืมแค่อ่แต่งกรูามมิ่งดีเออกรูมมิ่งดีแต่ทีเนี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ห้องอืมเช่าแบบยูเไม่ได้อยู่ห้ออองอืเช่าม เล็กๆแบบยูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเป็นโจรที่มีฐานะนิดนึงอ่ะอ่าเฮ้ยแต่ว่าพอวันนี้เราดูปุ๊บอ่ะจุดเชื่อมคือแม่เต๋าอืมแม่เต๋าเป็นทั้งแม่ของยูยูและและแม่ขเป็นแม่ขององทีมทีม คือเป็นสวมบทนะต้องใช้คำนี้ รับบทเป็นรับบทแม่ของทั้งสองคนซึ่งตอนเนี้ยบ้านนู้นน่ะยังไม่เห็นพร้อมกันอ่าใช่อืมแต่นี่เราบอกเลแสดงว่ายทีมเองก็ยังไม่รู้นะเนี่ยว่าใช่ใช่พี่เต๋าก็มาเป็นแม่ยูเหมือนกันที่เอาไปหลอกเป็นใช่แม่ทีมด้วยอ่ะเราเราคือต่างคเรานต่างเห็นไม่รู้ความชอว่ามีจุดเชื่อหอมโยงคือแม่ข้างหน้าเต๋าเนาะแล้วแสดงอืทั้งสองคนมน่ะแสดงว่าทั้งสองคนไม่เคยเจอหน้ากันคือตอนเนี้ยที่เขาได้เจอฉันว่าเดี๋ยวเผลอๆแม่เต๋าได้เจอโกเกียอีกรอบหนึ่งในฐานะ จริงในฐานะแฟนของน็อตฉันว่าสักพักหนึงอีน้องต้องชวนเข้าบ้าน โอ้ ชวนไปกินข้าวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วใครที่มาเฉพาะอากงรู้ไม่ได้แต่นางจะพยายามให้โกเกียรู้ไง
ไม่เป็นไรรู้ได้หมดทุกคนเพราะทุกคนน่ะยังไม่รู้ว่ามีแม่คนเดียวกันไม่แต่ว่าป่ายรู้ คนที่รู้คือไปกับคุณเลไม่ขาเออมีไปอ่ะที่ห้ามรู้เด็ดขาดเพราะอ๋อไปคือรู้ว่าสองคนเนี้ยไม่รู้จักกันไปรู้จักแม่พี่ทิมแล้วไงอือืมอืมมแต่ทีเนี้ยพอทิมมาเจอกับยูแล้วมันไม่รู้จักกันไงก็แสดงว่าถ้าอืมาเฉลยมทีหลังว่าเป็นพี่น้องกันก็คือมึงอะไรเอย่างเงี้ยเอใช่อแต่ถ้าอาโกรู้โกเกียอาโกบอกอ้าวเป็นพี่น้องกันเหรออะไรเงี้ยก็ยังไม่มีอะไรโกเกียอันนี้จริงเป็นการฉีกซิกเนเจบทบาทอร์มากของเจ๊จิ๋มทาปากแดงมาเลยปุ๊บรู้เลยตัวร้ายคือเอาจริงนะโกเกียเป็นตัวละครที่ไม่มีอะไรที่สุดแล้วอะหมายถึงว่าไม่ได้ลึกอะไม่ได้แบบเอคือถ้าอต่อให้ลายก็ไม่ลึกส่วนอืมตัวนะปากร้ายอ่ะลายเออปากแจ๊ดแจ๊ดร้ายแต่ฉันยังแอบสงสัยตัวละครน้องแม็กอะมีไว้ทำอะไรวะณตอนเนี้ยเป็นลูก 2 EPแล้วฉันยังงงอยู่เลยว่าตัวละครเนี้ยมีไว้ทำอะไรเป็นลูกโกเกียแค่นั่นน่ะสินั้นเลยลูกเออให้คิดว่าให้มาเปรียบเทียบกับไต่คือส่วนตัวคืออันนี้ก็แอบงงคล้ายๆกับลุงเพราะว่าพออากงเนาะอากงดูรักไปกับน็อตมากในขณะที่ลูกโกเกียอากงเฉยไม่ได้พยายามที่จะพุชอะไรเท่าไหร่ปะๆอืมใช่แล้วที่ลุงสงสัยคือโดยปกติเนาะโกเกียจะต้องเชียร์อัพลูกตัวเองกับกงอ่ะแบบอืมเชียร์สุดๆเลยไปป้อนตักให้กงสิลูกนู่นอ่ะแต่นี่ก็คือไม่ไงไม่ได้ประจบไม่ได้เอามาเพื่อประจบพ่อไม่ได้อะก็ลุงก็เลยแค่สงสัยว่าตัวละครนี้มันมีไว้ทำอะไรแล้วคือจะมีความแบบว่าเบาๆคือไม่อยากอืคีบตะเกียบมคือไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีควาจะมาเป็นตัวมเออเลอร์แปลกๆอ่ะจะมาเป็นทำตัวอิจฉาไปกับนอตก็ไม่มีเพราะดูแล้วก็ไม่อยากจะเอาดูอะไรไม่ได้แล้วดูแล้วคือไม่เอาอะไรเลยอ่ะขอเอแค่เล่นอโทรศัพท์เขาไม่ได้สนใจอะไรไงอืมคิดว่ามันก็เลยตัวแม็กอะไม่มีอะไรแต่ตัวโกอะอาจจะแบบใช่ว่าโกน่าจะนำไปสู่เหตุการณ์อะไรบางอย่างอ่ะในเออนาคตออ่ะ อืมแล้วมาคือ อยู่ทุกซีนเลยนะที่มีโกอ่ะ คือตอนเนี้ยฉันว่าตัวละครที่พอเราเห็นแล้วเราจำได้เลยอ่ะที่สำคัญคือตัวโกตัวนานะตัวแม่เต๋าเดี๋ยวปะคือ3 ตัวละครเนี้ยมันจะต้องสร้างความปั่นป่วนความอะไรบางแม่อย่างนาดอีกแน่คือแม่นาดอีกหนึ่งอันนี้ๆแน่นาวันนี้อ่ะนานะอ่ะตอนแรกที่เราดูอีพีที่แล้วอ่ะที่เราเห็นว่านางแบบเหมือนลนลานเวลาทำงานกับไปเนาะเราก็คิดว่าไปเป็นคนเฮี้ยบอ๋อไม่ใช่อืมนานะเป็นคนโก๊ะ ไม่ทุกอย่างไม่อย่าได้เกิดขึ้นเพราะไปนะคะอย่านะคะไม่ใช่เป็นเพราะไปเป็นเพราะตัวกูเองคือตอนแรเธอกนึกว่าไปแบบโหดเป็นเจ้านายขาวโหดเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะดูไปไม่ค่อยน่าโหดเท่าไหร่นะทำไมนานะถึงต้องเกรงต้องอะไรไม่ขนาดในโทนของการนั้นเป็ทำงานเอาจนคนวิริงๆนะตกจริตในมุมหนึ่งคือมันโหดในระดับหนึ่งแต่เพียงแต่เนื่องจากมันเป็นลอมคอมไงเราจะเห็นถึงมุมแต่ถ้าถามว่าไอ้วิธีการอ่านชีทจำได้ไหมที่พออ่านเสร็จแล้วเรื่องของตรงนั้นเนี่ยถ้าอ่านจริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกได้จริงๆว่าอันนั้นอ่ะมันมุมของเห็นว่าเฮ้ยมันโหดนะแต่อืเพียงมแต่ว่ามันแองเกิลที่ได้ถูกฉายกลับมาหาเราอ่ะมันโหดแต่มันโหดไม่สุดอ่ะอืมมันโหดแป๊บหนึ่งก็กลายเป็นอ้อแอะต่อเหมือนเดิม อืม ความรู้สึกเจ๋งนะซึ่งพออย่างเงี้ยเนี่ยพอเราเห็นตัวละครที่มันเล่นชัดมากๆอ่ะอืมมันต้องเกิดอะไรขึ้นด้วยตัวละครเหล่านี้พาไปอ่ะนึกออกปะนามีนะคนนะโป๊ะขึ้นมาแบบลึกลักขึ้นมาหรือแม่เต่าเพราะว่าฉันรู้สึกว่าตัวแม่เต่าแล้วจะเอาตัวรอดได้คือถ้าใช่มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบคอยซิเดนมากๆขึ้นมาจริงๆอ่ะใช่ว่านางเอาอยู่คนที่จะโกะมี2 คนคือไม่นานะก็พี่ยูที่จะแบบเฮ้นึกออกปะ อกรีแล้วก็มีตัวละครอีกคนหนึ่งนะที่เราต้องดูก็คือคุณทนายอ่าเนี่ยพออย่างพูดถึงที่ลุงบอกคุณทนายว่ามาทำอะไรไม่ใช่ลุงถามเรื่องคุณทนายลุงถามเรื่องน้องแม็กว่ามาทำอะไร อืม ไม่คุณท เธอนายว่าเธออย่าสับสมานเป็นทนายประจำตระกูลได้ยังไงเพราะอันเนี้ยคือจำมาจากเทรลเลอร์เนาะเพราะว่าอืมเรายังไม่เห็นซีนที่เขาอยู่กับป่ายเลยแต่ในเทรลเลอร์ลุงจำได้ว่าทนายทนายพี่อาร์มเนี่ยอยู่ในกระบวนการที่จะหย่ากับจะหย่านอตกับยูไม่ก็ที่เพราะว่าก็มันก็ต้องเป็นการดึงเข้ามาในจังหวะที่หาทนายมาแล้วก็พี่ทีมก็ต้องเป็นคนดึงเข้ามานั่นแหละเผลอๆพี่ทีมเป็นคนดึงเข้ามาเออ
แล้วตอนลุงจำไม่ได้ว่าตอนที่พี่ไปโกรธแล้วบอกว่าให้ไปตามทนายอะไรอย่างเงี้ยใช่ชื่อเดียวกันกับพี่อาร์มอันเนี้ยจำไม่ได้เหมือนไม่ใช่คนละชื่อนะเหมือนคนละชื่องั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอ๋อถ้าไปเรียกทนายคนนี้มาเดี๋ยวคงเรื่องต้องรู้จะใหญ่โตเพราะฉะนั้นก็เลยก็เอาทนายเลยอาจจะที่ตัวเองเลยแนะนำไปว่าเอ้ยงั้นก็ไปเอาทนายพี่อาร์มสิพี่ทิมอาจจะมาแนะนเออำให้อะไรอย่างนี้เป็นเพื่อนก็ผมเป็นเพื่อนเขาเองเดี๋ยวเขาแนะเนำให้อะไรเงี้ยออก็เป็นไปได้ก็แล้วเลยเข้ามาวัซึ่งก็งวนอยู่ด้วยกันทีนี้ก็จะเชื่อแฟนเหมือนเดิมแล้วอืทนายคนนี้มเป็นทนายของแก๊งสแกมเมอร์ด้วยค่ะเพราะว่าลูกความกูก็มาเอใช้บ้านอไอ้ที่นั่นเอองั้นแสดงว่าตอนนี้ทนายพี่อาร์มขอเรียกทนายพี่อาร์มแล้วกันเพราะจำชื่อไม่ได้ว่าไม่ได้เป็นทนายประจำตระกูลของไผ่แต่และอาจจะไม่ใช่โดนดึงเข้าเป็นคนดี มาทีหลังไม่อาจจะเอ่โดนดึงอเข้ามาทีหลังทนายพี่อาร์มเป็นทนายประจำตระกูลสแกมเมอร์ค่ะ เป็นทเป็นทนายนายจีนแก๊งสแกมเมอร์ เป็นทนายจีนเทาเหรอเป็นทนายจีนเทา โทษนะเรื่องเนี้ยใครเป็นสแกมไม่เป็นสแกมฉันงงไปหมดขนาดสินแสมาฉันยังสแกมวะเนี่ยแต่อะไรสินแสโกเป็นคนหามาไงอาจอืมจะไม่ใช่สเอแกมออันนั้นน่าจะเป็นสินแสประจำตระกูลของฝั่งไต่จริงแล้วสินแสเแม่นนะออยะฉันอยากได้คอนแทคมากเลเอยอ่ะออสินแสดูแค่มือด้วยนะเออลายยังไม่ทัมือด้วยนะนส่องเลยนะอ่านปุ๊บเอปั๊บขึ้นมาเลยอนะว่าจะต้องมีอุปเขาเป็นสรรคเนื้อคู่กันเออกี่ทุกชาภพชาติติทุกภพแล้วด้วยนะเออตอนเพแรราะว่าเรื่องกฉันก็นึกว่าไม่เพราะเรื่องพี่ไอ้นี่ทีมไปจ้างมาเปล่าวะเรื่องก่อนนู้นเขาตายไปแล้วไงเรื่องอะไรอุ้ยนะที่อ๋อที่ตู้โทรศัพท์เอออ๋อเขามาเกิดใหม่นี่ไงอ๋อตรงตู้ไปเรื่อง Midnight Museum ก็ขิดถูกไหมเออเอแล้วอก็เรื่องเรื่องที่แล้วเรื่องน้องเมย์ก็บทเพลขิดไง งก็ขิดแล้วก็มาเนี่ยเออเกิดใหเขาเกิดกันม่แล้วมา3 ชาติแล้วเนี่ยแล้วเขามาเจอเอกันอีกเขาก็ยังเป็นที่สาคู่กันอยู่มเนี่ยนะเอ้าเออสินแสคนเนี้ยแม่น เออเเห็นป่ะออเนี่ยเห็นมองเห็น3 ชาติเลยนะเออตายต่างตั้งแต่ชาติสามเรื่องนู้นภพเออบอกเลยว่าตายสินแสแล้ว คนเนี้ยค่าตัวแพงกว่าพี่ตงเหน่งอีกเพราะว่าแม่นมากค่ะ เอออ่ะอ่ะอ่ะต่อฉันชอบฉากนี้ต้องพูดถึงฉากที่พี่ไปทะเลาะกับนอตอืมอืมนี่ชอบคือชอบชอบมาร์กเล่นพอบทมันแน่นอ่ะบทมันอืมแน่นเราเล่นถึงอ่ะป้าว่ามันทำให้เรารู้สึกไปด้วยแล้วเราเข้าใจตัวละครอืมาอืมกอืมๆคือทุกคนถ้าใครมีพี่น้องอ่ะป้าว่ามันมีความรู้สึกนี้แหละที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายอากงอาม่าเขาก็จะสงสารคนที่มันเอาตัวรอดไม่ค่อยได้เอแล้วอก็จะมาฝากฝังในคนที่มันเอาความหวังตัวรอดได้ดีว่าไว้นะต้องดูแลดูมาน้องนะด้วยนะต้องดูแลพี่นะอย่าแล้วทิ้งดันน้องเป็นพี่คนเออโตอีกอะไรอย่างเงี้ยอืเม ออพี่คนโตแล้วครอบครัวคนจีนเออมันต้องอลูกชายย่างนี้แหละคนโตมันคือความหวังของตระกูลลูกชายคนโตหลานชายคนโตอะไรอย่างเงี้ยอืมันก็จะเป็นมอย่างเงี้ยที่เราเห็นแหละว่าอืต้องมดูแลนอตมันนะแกต้องดูแลนอตเมันนะต้องน่าออสงสาแล้วถ้าใชรอะไรเงี้ย่น้องเป็นแต่อะไรไปการดูแลอะอืมการดูแลอะไม่ใช่ประเด็นเลยนะดูได้นะไม่มีปัญหาแต่พอนอนมันมาพูดแบบเนี้ยแม่งโคตรเสียใจเลยนะอย่างเงี้ยเข้าใจความรู้สึกเลยอ่ะคือน้องมันน่าจะโดนตบกะโหลกสักทีเอาเพียงได้เอาใบสมรสมาคือให้ละ คือมันเป็นเด็กที่ถูกสปอยอ่ะเพเอราะฉะนั้นนะคอวามคิดมันเป็นใหญ่ถูไม่ใช่กเรื่องแปลกเพราะว่าหนึ่งคือทุกคนโอกับสองอ่าคือตามใจ ใช่เพราะฉะนั้นมันจะไม่มี judgment เลยว่าสำหรับไผ่อะดูสิไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรมันจะมีคนคอยกรอบตลอดเวลาเฮ้ยอย่างนี้ไม่อืได้มันต้องมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจะมีคนอืมสอนตลอดทางแต่ของแล้วน้องน้องถ้าดูดีๆมันถูกปล่อยแล้วมันขาดยิ่งจวนอะไรก็เติมตัวมันยิ่งขาดอะไรก็เติมจวนตัวมันยิ่งสู้นะไอ้น็อตอะคือเหมือนกับจะให้มาดูธุรกิจครอบครัวพอจวนตัวปุ๊บมันไปเปิดธุรกิจใหม่คือมันนึกออกปะมันเป็นมันคนแบบเนี้ยมีทางหนีอ่ะเออแล้วคือมันไม่เคยโดนเบรกด้วยไงโกงอืมก็ตามใจไงเออ่ะอได้ก็อย่างที่เจกบอกแหละคือโดนเลี้ยงด้วยการประคบประหงมคือเพราะว่าเออด้วยพื้นฐานตุยหมด แล้วเศรษฐีคนอะหก็จะยิ่งล่ะเศรษฐีอะสงสารอะไรอืมอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าความสงสารมันก็เลยต้องตามใจอยากได้อะไรได้คือหลานอยากเล็กหลาทำอะไรทนน้อยอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรหรอกในตระกูลน่ะเอาจริำง เด็กสปอยแล้วมีเงินทามียาทหมื่เงินมหานล้านอ่ะศาลเออมีเงินมีเงิน1,100แจกไปสอาจจะเป็นองร้อยห้าสิบจะเป็นไรไปเอออาจจะเป็นพันล้านอืนอตเองอาจมจะมีเป็นพันล้านคงไม่ให้ทั้ง10,000,000หรอก อืม หมายถึงตระกูลเนี้ยมีเงินเป็น10,000,000แต่ละคนมีเยอะสมมติมีแยะไปหมด500ก็ได้อะ
แจกไปอืม 250ก็ไม่ได้อะไรคือมันไม่ได้คิดอะไรไงเพราะเดี๋ยวมันก็เติมมาใหม่ได้ไงใช่เพราะเดี๋ยวกงก็ให้อีกเขาดทุนมาออก็ไม่เห็นเป็นไรเจ๊งก็ไม่เป็นไรเห็นป่ะชีวิตเอนางอ่ะอกงก็ให้เดี๋ยวพี่ไปก็หาเดี๋ยวพี่ไปก็ให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพออืมคือพอเด็กที่มันรู้สึกว่ามันแบบมันมีอิสระทุกอย่างการเงินมันไม่ต้องคิดเออมากเออมันก็พอมันมีเงินมันก็มีอิสระในชีวิตแต่มีเฮียไป่นี่แหละที่มาแบบคอยกรอบคอยปลอบมันอ่ะเออก็เลยจำปีจำชัยก็เลยเข้าใจทั้งนอตแล้วเข้าใจทั้งเฮียไป่ในฉากนั้นอืมที่ทะเลาะกันคือเราเห็นทั้งสองมุมเลยแหละเออืมอคือนอตคือในเองก็ดื้อฐานะพี่ในอืมฐานะพี่เราก็จะเห็นเลยว่ากูเข้าใจทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้แล้อืม วถ้าถามในมุมฐานะน้องกูก็เข้าใจอีกแหละเพราะน้องกูก็เป็นแบบนี้คือเหมือนป้าเป็นน้องคนเล็กก็รู้สึกว่าแบบแล้วป้าเป็นคนที่ไม่เอาธุรกิจอะไรของที่บ้านเลยนึกว่าป้าเป็นคนที่ไม่ยุ่งเลยทำงานประจำคนเดียวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอย่ามายุ่งกับฉันน่ะก็เลยเข้าใจฝั่งนอนว่าแบบอย่ามายุ่งคืออย่าเอาตัวกูเข้าไปยุ่งได้ไหมอะไรเงี้ยอืมแต่สุดท้ายพี่น้องมันรักกันต่อให้สุดท้ายไม่ต้องตีกันรักกันแค่ไหนก็ตามพี่น้องรักกันแล้วประเด็นคือเล่นดีเอมันอชอบนั่งเบะปากกันสองคน ในความ จริซึ้งนั้นงกูก็ขำนะเหอะเอาจริงแต่เอาน้ำตาจก็ไหลอยู่ริงๆคือขำนะมันเป็นซีนที่มันร้องไห้แล้วมันร้องไห้หน้าตลกอ่ะเออเออเออแต่มันรู้มันสึกจริงร้องไห้แบบแต่เรารู้สึกรู้แต่จากข้างในสึกจริงว่าแต่เรารู้แบบพี่สึกไงน้องแม่งเออน้ำตาไม่ก็เลยได้ไหลตาอย่างมมันไปแต่ก็นั่งหัวเราะอะไรอย่างเงี้เอยออันนี้ไม่อย่างที่ป้าง่ายเนาะบอกว่าละ เอ ไม่อง่ายอย่างที่ป้าบอกว่าเราก็มีน้องเนอะแล้วอืถ้ามน้องที่เราดูแลมาพูดกับเราแบบเนี้ยไม่จะเสียใจแบบไปเลย อืมอืมแล้วโอ้โหเราจะเครียดเราจะแบบจะอย่างนี้เลยแล้วถ้ามันมาพูดอะไรแบบนอตนะไปแน่อย่างคือนี้เอาจริงๆนะแค่มันมาบอกคำว่าขอโทษกูก็หายหมดหาเยออเออแต่เราจริง อาจจะลองหน้าตลกกว่าเขาก็ได้ อันนั้นคือลองเป็นเป็ดอะวายอันนั้นคือเป็นลูกเป็ดเล่นร้องไห้ตลกแล้วน่ารักแต่ถ้าเราอะร้องไห้ตลกแล้วขเออแต่ปูแต่ปูนอ่ะคือร้องไห้อย่างนี้อยู่แล้ว เออ ำใช่เวลาร้องไห้นางร้องไห้อืเบอร์มนี้อยู่แล้ว อืมแต่แล้วพอพูดเล่นได้แบบเด็กมากเลยนะปูนเล่นเด็กแล้วปูนแม่งจริงปูนเล่นเป็นคือเราว่าวันเนี้ยโอมปูนแล้วก็แม่เต๋าอ่ะเขาเล่นให้เราเห็นภาพโดยที่ปูนไม่อยู่ตรงนั้นน่ะอืมที่บอกว่าบางทีเราก็ต้องยอมปล่อยเหยื่อไปถ้าเหยื่อคนนั้นเขาแบบอืไม่มได้มีแบบเหมือนกับเขาคงจะไม่ทำร้ายใครในชีอืมวิตนี้ของเขาอะไรเงี้ยคือพอแม่เต๋าพูดประโยคนี้กับโอแต่มันมอ่ะ แวบเนาะแล้วสายตาโอมที่เล่นออกมามันทำให้เราเห็นภาพปูนจริงๆโดยที่เออคือต่อให้เขาไม่ได้ฉายภาพแฟลชแบ็กมาให้ดูอะเราก็เห็นอืภาพนั้นมเหมือนกันน่ะเพราะว่าจริงปูนเล่นมามันคือเป็นเด็กที่ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครจริงๆมันแค่แต่ก็ต้องชไม่รู้เรื่องมนะว่าโอมสามารถทำให้เรารู้สึกจากสายตาโอมได้อืมเฮ้ยอันนี้เก่งนะเว้ยคือจะบอกเหมือนโดยปกติกันว่าโอมพเล่นดีวกเราเซขึ้นนซิทีฟมากนะพวกเราเซนซิทีฟกับวิธีการใช้สายตาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอืมถ้าเล่นแล้วโบเราก็จะบอกเลยว่าเล่นแล้วโบคือเราอืมไม่รู้สึกแต่อันเนี้ยเรารู้สึกอืมรู้สึกเอออืมเพราะเรื่องก่อนๆเราอาจจะเห็นพี่โอมแบบเล่นนิ่งๆบุคลิกนิ่งๆเนอะ อีกบุคลิกอืหนึ่งมแล้วพอเรื่องเนี้ยเขาเล่นแบบเนี้ยมันเลยทำให้ดูแบบอ่ะแล้วมีชีวิตชีวาดูแบอืบมเล่นไอ้อ่านี่ขึ้นรีแลกซ์ขึ้นอะไรอย่างงี้มีเจ้าชู้หน่อยๆมีกระล่อนนิดๆอะไรเงี้ยป้าอืว่ามีมเสน่ห์มากนะเล่นอืมดีขึ้นนะเล่นดีดีเลยแล้วก็ยิ่งเข้ากับจู้อ่ะอืคือเขาไม่มขำกันหรอสองคนเนี้ย เขาไม่น่าขำนะ เพราะว่าโอมชีวิตจริงเขาเป็นคนอินโทรเวิร์ตนะก็ใช่ไงอ๋อแล้วจู้ไม่ขำเหรอที่โอมาเล่นแบบนี้แล้วโอไม่ขำจู้เหรอที่มาขึมแบบเนี้ยจูดุ จูดุ โอมชอบไลฟ์แบบจูชอบมาตามไปทำงาน เอาเหรอ ไม่วันก่อนลุงว่าเห็นนะลุงว่าวันก่อนลุงว่าสองคนเนี้ยเขาไม่ขำกันหรอกเพราะว่ามันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีแบ่งโซนใครโซนมันนะสำหรับลุงอะอืมคือจู้มันเห็นไอ้เนี้ยมันเป็นคนแบบเนี้ยมันก็น่าจะไปแหย่เล่นน่ะอืมอืมบอกปะถ้าแหย่มันน่าจะไปแหย่มาร์กแหย่ปูนแหย่อะไรพวกนี้อืมมากอืมเอ้ยแต่ว่าในกองเนี่ยตอนที่คุณนิวเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าในกองสแกมเมอร์อะคนที่พูดมากสุดคือมาร์กจินะ ก็ไม่น่าเชื่อเพราะเขาบอกว่าช่วงนั้นพี่จู้เขางานเยอะเวลาไปที่กองปุ๊บพี่จู้ก็จะนอนอ่าอ๋อมาร์คตอนนั้นที่มาร์คเราเจอก็เลยเหงากันครั้งแรกมาร์คยังถามไปเลยว่ามาร์คจะทำยังไงให้พูดเก่งตอนนี้ดูใหม่
มาร์คปล่อยก็หอยแล้วทำไทม์ไลน์ลูกแล้วไงเออมาก็มาแค่ไปแต่งเปลี่ยนงานกับไปเยอะจูจูมากเลยนะอุ้ยไม่ใช่มามาก็แค่อยู่กับจูจูเฉยก็ๆนี่ไงมาก็ซึมซับจูจูมาแล้วโดย100%แล้วเขาเรียกว่าก็คลายตะพอมาร์คขาบให้มาร์คเก่งขึ้นมากมาร์คเก่อืมงขึ้นมากอ่ะมาพอพูดถึงสวยขึ้นมากด้วยนะโอมเห็นไหมกับจู้อ่ะคือป้าชอบฉากที่เขาแบบทันกันอ่ะอืมมันมีความแบบชิงไหวชิงพริบกันเบาๆคือมือสมัครเล่นกับมืออาชีพมากๆแต่สายงานเดียวกันอืมมันทันกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน ก็คือได้คอยก็โอช่วยเหมใช่ไหมลือซึ่งกันและกันดีกว่าเราอย่ามาขัดขากันเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้จู้อะฉลาไว้ใจกันนะดอืมจู้อะฉลาดอืมเพราะเลือกเปิดก่อนแพ้ไม่มีปัญหาอืมมันจะได้รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงแล้วมันแฮนเดิลอย่างเงี้ยมันไม่ต้องแฮนเดิลด้วยความระวังเพราะแค่ระวังหน้าเดียวพอใช่ใช่มันไม่ไม่ต้องมาระวังงั้นน่ะแม่งอีตัวนี้มีศัเพิ่มไงตรูหลายเออคนมันลำมันไม่บากต้องมาระวังอีตัวนี้เพิ่มเอามาเป็นพวกดีกว่าเพราะตอนแรกเห็นว่าเรายังตั้งคำถามมึงเปิดเลยเหรออืมดีแคร์ตัวเองสแกมเลยเหรอถูกป่ะโดยปกติมันต้องโปรเทคถึงที่สุดก่อนน่ะเออไม่ยอมเปิดไม่ยอมไม่ไม่ยหงายไพ่อมเปิดแต่ง่ายแต่อันนี้แม่งหงายไพ่เลยแล้วถ้าจะไปโปงชาวบ้านเขาอ่ะก็ต้องกลัวอีกว่ากูจะโดนโปงด้วยๆเอออะไรอย่างเงี้ยก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยกันคือเอ10,000,000อหลอกมายังไงก็แบ่งกันได้เออแล้วก็คือเนาะจริงๆคือไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตนี้ว่ามีบ้านเช่าสำหรับแก๊งสแกมเมอร์เพื่อมาจัดฉากฉันชอบมากเราเห็นแต่ตึกจ้ะจริงเราไม่เคยเห็นบ้านจ้ะบ้านสาธรเจกเออเจกทำธุรกิจสาทรนี้อยู่หรือเปล่าแถวบ้านเจกหรือเปล่า อุ้ยฉันไม่ได้อยู่สาทรค่ะ อ๋อ เลิศแล้วก็ไอ้ที่ฉากตรงริมสระว่ายน้ำอะที่พี่โอมตะโกนว่าอะไรนะอะไรเห็นใจเหรอหรืออะไรนะเอ๋อแพ้ใจออแพ้แพ้ใจแพ้ใจใจแพ้ใจดีนะซีนนั้นไม่ร้องเพลงขึ้นมา ว่าหเก็บยุดค่ะใจไว้ในลิ้ไม่นชักเหรอเออไม่ใช่ใหม่ไม่ร้องท่อนนะคะ ฮุกขึ้นท่อนฮุกเพลงนี้ขึ้นมาเก่งฮามาจากไหน เลยนะ แต่ตอนเนี้ยคือป้าเริ่มรู้สึกแล้วว่าทั้งตัวของที่อยู่ทีมและทีมและยูอ่ะมีใจเบาเรียบร้อยละเรียบร้ทีมอะอยแล้วล่ะลุงว่าทีมอะมันมีมานานแล้วแหละตั้งแต่อีพีที่แล้วเลยจำได้ไหมล่ะๆตั้งแต่พิมพ์รู้อีพีที่สึกตั้งแต่ตอนจบแล้วแล้วอะอีพีที่มันแล้วรู้สึกแล้วแต่มันอย่างที่บอกแต่มันไม่ยอมรับอืมเพราะมันรู้สึกส่วนยูแต่ยภาพชัดมากอือืมมแล้วไม่วันแล้ววันนี้เห็นป่ะล่ะซีนที่ไปบอกกับไปอ่ะที่เป็นนึกถึงตอนที่นางร้องไห้อ่ะอืมคือมันทนไม่ไหวอ่ะเห็นเขาเป็นแบบเนี้ยเห็นใครจะให้แฟนตัวเออยู่คนเดียวงเป็นแบบเนี้ยคือตอนเนี้ยทิมอ่ะคิดว่าไปเป็นแฟนตัวเองจริงๆแล้วอ่ะมันเชื่อไปแล้วเนาะอือืมมคือแฟนตัวเองแล้วมานั่งเศร้าแล้วถอนอะไรตัวไม่ตายอขึ้นหรอยากขนาดเนี้ยกมันทนไม่ได้อ่ะนึกออกปะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือป้าว่าทั้งยูแล้วก็ทั้งทีมอ่ะจะรักจริงๆก่อนความแตกใช่แล้วค่อยแตกโดยใครเอคนใดอคนหนึ่งใช่คือพอรักไปแล้วความแตกทีเนี้ยกูไม่ไปอ่ะคือมันมันคือความร้าวรานที่เสุดอ่ะออมันคือความคือ แตกสลายของทุกสิ่งอะคือถ้าคือดูจากที่เราบอกนะถ้าดูที่เราดูเทรลเลอร์อะตัวนอตกับยูอะน่าจะความแตกก่อนอืมคือความแตกก่อนที่แบบว่าให้หย่าแล้วให้เซ็นสัญญาว่าจะไม่เอาทรัพย์สินอะไรจำได้ไหมในตัวอย่างอืมอะแต่ตอนนั้นน่ะคือทนายพี่อาร์มเข้ามามีบทแล้วไงอืมซึ่งไม่รู้ว่าอีใบหย่าเนี่ยเป็นแผนของแก๊งสแกมอีกหรือเปล่าอีกอ่าใช่แต่น่าไม่จะความแน่แตกก่อนคู่ของทีมฝ่ายอาจจะแตกตอนวันแต่งงานป่ะอาจจะโดนแบบพี่ลี่มาแหกอะไรอย่างงี้โดนพี่ลี่ต้องมาพี่ลี่ต้องพี่ลี่แหกต้องมีบทพี่ลี่ต้องไม่มาเพราะแค่นี้ลุงว่าคู่หลักอะน่าจะมาหลังอ๋อเหรอเพราะหรือไม่ก็ไล่ตอนแรกคิดว่าพอเลี่ยกันคู่นี้แหกปุ๊บก็เลยโดนคู่คือนู้นไปลุงด้วยส่วนตัวลุงว่าคู่เจกนอตโดน ว่ามาคู่น็อตโดนแหกแล้วทีเนี้ยคือแต่อิมถึงจะตามมาหมายไม่แต่ถึงว่าโดนป้าว่าแหกก่อนแล้วอะแหกพร้อมกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาแอบทิ้งบทเบาๆเอาไว้ว่าเดี๋ยวก็ต้องจำอะไรนะจำคำพูดตัวเองให้ได้เดี๋ยววันแต่งงานก็ต้องมาอีกแสดงว่าในวันอืมแต่งงานยังไงอ่ะตัวของน้องก็ต้องไปงานแต่งถูกไหมอือืมมก็ต้องเจอแม่เต๋าอืม น่าจะโป๊ะวันนั้นหรือเปล่าแล้วหรือแม่เต่าโดจะเป็นคนนแน่ทำให้ความแตกอืหรืออาจจะไม่มมีการพบ
เลยก็ได้แม่เต๋าเนี่ยอาจจะมืออาชีพพอฉันว่าโดนอย่างอื่นคือหรือมันก็จะชุลมุนไม่รู้ชุลเกมากในงานแต่งงานทั้งพี่ลี่มาแหกทั้งแม่เต่าทั้งแม่นาคจะมาฮุบครบปลาตัวใหญ่ครันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะน่าจะแบบประดังประเดอ่ะอาจแต่ลุงจะอย่างนั้นว่าความแตกไม่พร้อมกันแล้วก็ไม่อาจจะไม่น่าแตกในงานแต่งงานด้วยได้งั้นรอดูกันว่าใครก็จะเอิดใครจะใช่ได้เอ่ยอืม แล้วทุกคนล่ะคิดแต่ช่วงยังไงความแตกขอไม่ดูนะคะขี้เกียจดู ไม่ชอบเศร้าเหรอคือคือเข้าใจนะเรารู้ด้วยนะมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่บางทีดูเราก็แอบรู้สึกเฟลเล็กๆขี้เกียจดูอ่ะเข้าใจปะอืเข้าใจมอารมณ์รู้แหละว่าสรุปสุดท้ายแล้วมันต้องแฮปปี้เอนดิ้งเออแต่แบบนะนิดนึงแต่คือพอมันเนาะพอมันลอมคอมมาแล้วมันสนุแบบกอะไรเงี้ยมันไม่อยากไม่ชอบมากชอบแบบว่าลออืมมคอมก็ลอมไปเรื่อยๆเหอะอะไรเงี้ยแล้วดูแล้วแล้วว่าน่าจะมาทีเนี้ยเราเยอะแล้วทีเนี้ยเอเราอเป็นโรคจิตไงคือเราไม่อยากให้จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งไง เอาไม่ป้าอยากให้จบแฮปปี้เอนดิ้งลุงเรื่องเป็นคนเดียวค่ะเอาแบบเรื่องนู้นน่ะเหรอใช่เอาแบบไม่เรื่องที่แล้วคือเหรอลุงคือมันอยากให้เขาเรียกอะไรอ่ะตัวละครมันโดนลงโทษอ่ะนึกออกปะตัวละคเออรคือคุณเป็นสแกพฤติกรรมมอ่ะสถานคุณเป็นที่สแกมเมอร์อ่ะหยุดค่ะอันนั้นเริ่อืมอืมมต้นค่ะใจเย็นเข้าใจคุณเป็นเข้าใจคุณเป็นสแกมเมอร์มามันไม่น่าจะแบบว่าต่อให้มันต้องสำนึกได้รับผผิดอะลกรรมแต่ยังไงคุณก็คือการหลอกลวงเออ หลอกลวงอ่ะแล้วก็เนาะคือคือคือมันคือเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยากทิ้งเอาไว้เป็นโจทย์เหมือนกันก็คือคนทำผิดต้องได้ต้องได้รับผล รับผลต้องได้รับผลผนะลของการกระทอะไรเงี้ยใช่อืมคือำแล้วเสร็จแล้วรู้แหละจะไปรีว่ามันมีดราเซ็ตใหม่ม่าก็ค่อยว่านี่ไงเขากันก็ไปเจ็บดราม่าอยู่แล้วไงผลกรรมไม่ดราม่ามันไม่เกี่ยวไม่เกี่แต่ว่ามันยวเพราะมันไม่ได้รับเป็น เจ็บทั้งคู่ consequence เออใช่มันเจ็บทั้งคู่คืออยากให้เป็นแบบว่าที่บอกว่าอยากให้มันไม่แฮปปี้ไม่น่าอ่ะก็คือไม่น่าจะละคก็คือรคุณธรรมไม่มีหรอกอันนั้นน่ะคือคือความคาดหวังไงรู้ว่าเรื่องใช่เนี้ยยังไงก็แต่เราต้องจบแบบแฮปอะอยากยังปี้ไงเออหรือถ้าไม่งั้นอาจจะต้องซีรีส์ก็ควรจะต้องมีไอ้ช่วงของการ pay back ในสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้วก็อืมคือโอ้ทุการรีกวันนี้คนเซ็ตใหม่โกงยังลอยนวลอยู่เลยโอ้ยรอยโอ้ยเยอะด้วยอาจก็คือฉันพูดถึงคนโกงทั่วๆไปลุอาจจะงใช่ไหมลุงโกงเงินช่องเงินช่องใช่ไหมที่เขาหยุดสแกมมาค่ะลง สแกมมา อ๋อ หยุดที่เธอไปค่ะลงฮันนีมูนญี่ปุ่นกัน2 คนน่ะเหรอ ใช่อ๋อแล้วเธอใช้เงินช่อก็ใช้งไปเหรอเนี่ยแหละสแกมเมอร์เนี่ย250 บาทไม่ใช่250 ล้านนะสองร้อยห้านั่นก็สิบบาทมันอาจจะมีแบบเข้าคุกมั่งอะไรมั่งเนาะเผื่อว่าต้องมีอะไรอย่างคือนี้มันต้องให้บ้างอ่ะเห็นผลถ้าไม่งั้นมาอืมันมต่อให้มันจะเป็นลอมคอมแต่มันก็ต้องมีตรงนี้โผล่อืม เข้ามาซึ่งพอเรามาดู EP 2เรารู้สึกว่าจาก EP 1ที่มันมันแอบบางไปนิดแต่เราว่า EP 2มันแน่นขึ้นเยอะเลยนะการดำเนินเรื่อใช่งแน่นขึ้นน่าติแล้วดตามการแล้วเล่นดีดำเนินเรื่องโอเคขึ้นอืมแต่สิ่งที่จะต้องพูดอ่าฮะซาวมันไม่ส่งซีนเลยอ่ะแบอ่านเหมือนเดิมแอบรู้สึกเหมือนลุงว่าบางซีนที่เป็นซีนลอมคอมตัวละคเอรเล่นใหญ่อเปิดใหญ่มาแล้วแต่มันไม่ตื่นโป๊ะแต่มันเงียบมันมันมัน เงียบอ่ะเหมือนเราดูละครเงียบอ่ะเหมือนลืมใส่ซามันวอ่ะเหมือนทีมมันมีซาวลืมซาใส่วเหมือนลุงทีมแต่เขาซาวอาจจะลืมลืมใส่ซาวมา ไม่เขาใส่ซาวมาแต่เขาลืมยกวอลลุ่มขึ้น คือมันไม่ส่งอ่ะซาอืมวมันไม่ส่งซีนอ่ะไม่ส่งซีนนักแสดงอ่ะก็คือเอาจริงๆนะนักแสดงแบกนะอีพีอืเนี้ยมจริงคือเราว่ามันอาจจะไม่ต้องเป็นซาวด์แบบ tradition ก็ได้เนาะที่ผ่างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเออพอเนี่ยมาเป็นซาวด์ที่มันเป็น optional ขึ้นมาเป็นซาวด์ใหม่ๆแล้วอย่างนี้กันคือเรารู้สึกว่าซาวด์ที่เขาใส่มามันมีความเป็นซาวด์ใหม่ๆในคอมเมดี้แต่มันก็ยังไม่ไม่ส่ง ร่วมไปกับซีนนั้นเท่าไหร่มันอืมแล้วพอมันเหมือนมันรู้สึกแล้วมันเหมือนมาช้าอืมคือเหมือนเหมือนมันมาหลังซีนแบบเยอะอ่ะมันทิ้งจังหวะอะอะไรอย่างเงี้ยมันคือเหทิ้งมือนอาจจังหวะหลังไปเยอะอ่ะซีนเปิดตัวแม่นาคอย่างเงี้ยถ้าซาวด์ส่งมันกราฟได้เลยเนาะ อือืมมฉากนั้นคืออาจจะแบบขำกว่านี้อะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือเราตื่นเต้นเราตลกเพราะว่าเรารู้จักพี่ต๊งเหน่งแล้วเอ้ยพี่ต๊งเหน่งมาอะไรเงี้ยคือมันมีความเซอร์ไพรส์ด้วยตัวเราเองแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการที่ถูกบิวด้วยซาวด์มันต้อง make an entrance อะเข้าใจไหมคือโดยอืมตัวละครปรากฏแล้วเบอร์ใหญ่ขนาดเนี้ยอืมมันต้องส่งใหญ่มาประมาณนึงอะสำหรับความรู้สึกแต่เด็กนะที่เราพูดอะไม่ได้หมายความว่าต้องใส่ซาวมาตลอดเวลาอีกนะพอไปพูดอย่างนี้มันปุ๊บโอ้ให้มันเหต้องมาะและสมาตลมค่ะอดเวลาคือมันไม่ใช่เหมือนกันมันเป็นจังหวะมันต้องจังหวะที่มันพอเหมาะพอดีอ่ะ อืมความตึงโป๊ะเนาะเออพอมันมันมีมันเป็นลอมคอมอ่ะมันลอมคอืมอมมันอืมมันไม่ได้เฉพาะมันได้ไม่ได้เฉพาะ
การแสดงของนักแสดงอย่างเดียวไงอืมโดยอืม ตัวอื่นๆสิ่งรอบข้างอื่นๆสิ่งแวดล้อมอื่นๆมันต้องส่งด้วยอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราดูซีรีส์เนี้ยเราเจอช่องใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเป็นช่องใหม่ไหมไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าบางพาร์ทก็โคตรเรียวเลยแต่บางพาร์ทก็โคตรเซอร์เรียลเลยหมายถึงว่าวิธีเล่นของนักแสดงเนาะ อืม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 บางอันก็คือแบบโอ้ยเรียวมากๆไอเนี้ยจริงจริงสุดๆแต่บางพาร์ทคือแบบเหมือนบุคลิกกระโดดอหย่างวะแต่แบบโดดขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึอืกว่าม โอเคมันก็เป็นวิธีการนำเสนอใหม่ๆของมุมของมนุษย์จริงมันโลเคก็คงมีแบบนี้แหละชันอ่ะดีโลอืมเคชันอ่ะเราพูดตั้งแต่ตอนตีแอคแล้วเนาะว่าอุ้ยอีโลเคชันเนี่ยแค่เห็นก็รู้แล้วว่ารวยอ่ะอืมเพราะเออคนรวยอยู่พ็อปทออ่ะล์กอ่ะเออพับทอกเห็นชัดมากเนี่ยคนต้องคนรวยระดับรวยเท่านั้นน่ะถึงจะอยู่ตรงบริเวก็ดูณพขนาดห้อวกเนี้ยได้งดูสเกลสิเห็นปะล่ะเราว่า อีลานจอดรถที่เราพูดเห็นปะเอออีลานที่ขับรถมาสปอร์ตมาจอดโอ้อีแค่ลานจอดรถกูก็รู้แล้วว่ามึงรวยอ่ะมึงยืนอยู่แค่ตรงลานจอดรถอ่ะแล้วว่า90%โอเคแล้วคือหมายถึงว่าฉากดีแสงดีแต่งหน้าดีกล้องรับนักแสดงดีนักแสดงเล่นดีอาจจะแบบมีเรื่องของซาวด์นิดนึงเพราะด้วยความที่พอเป็นอืมซีรีส์อะวิชวลกับออดิโอมันต้องไปด้วยกันมาเลยอืด้วยกันใช่มพอออดิโอมันติดนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบดึงอรรถรสนิดหน่อยใช่ ถูกถึงปานกลางแล้วกันประมาณนี้เออเนาะก็แล้วเฮ้ยอีพีก่อนนะลุงแอบไปเห็นในนี่มาที่เขาเปิดซีนว่าบ้านไปอ่ะครอบครัอืมวของไปอ่ะร่ำรวยเป็นอันดับสองของประเทศไทยอ๋ออืม ลุงไปดูนั่งดูอ๋อครอบครัวที่รวยอันดับหนึ่งคือคุณทีเขาอยู่จักรวาลเดียวกัน เขาอยู่จักรวาลเดียวกัน อ๋อโอเคอ่ะเข้าใจได้ก็คือคนอ่าที่รวยที่หนึ่งของประเทศก็คือคุณทีอ๋ออ๋อบ้านนี้อะรวยเป็นที่สองของประเทศอะธุอ๋รกิจหมื่นล้านรวยพอเหรอ เป็นอันดับสองของประเทศมันมีซีนหนึ่งที่เป็นหนังสือพิมพ์อะว่าลงข่าวว่าคนรวยที่สุดคนรวยอันดับสองของประเทศอะก็ตระกูลรวยอันดับสองของประเทศอ่าอ๋ออันดับหนึ่งคือคุณทีโอ้อ๋อโหกูอ๋อเข้าใจแล้วเขาครอบครัวเทียนลีเดียวกันใช่ไหมเขาอยู่ไม่หมายถึงว่าเขาเป็นจักรวาลจากวันเดียวกันเดียวอ่ากันก่อนเดียวแต่ว่าคกันนละตระกูลอะไรอย่างอ๋อเงี้ย ซึ่งบ้านคุณทีอะไปสแกมไม่ได้แล้วเออเพราะเขามีเจ้าของหมดแล้วบ้านนู้นดูน่ะก็ต้องมาสแกมก็เลยมาลงบ้านนี้แทนเป้าหมายอันดับหนึ่งแทนอันดับสองแทนอืมเอโออเคเขาใจะได้แล้วใครมีความคิดเห็นยังไงเนาะแต่ว่าถ้าใครที่แบบพอรู้เรื่องราวหรืออะไรเงี้ยห้ามสปอยนะเรามาเอแสดงอความคิดเห็นกันใน EP นี้แล้วกันนะทุกคนเชียร์ถ้ารู้โอเคว่าสปอยนะให้จับสแกน QR code อย่างเดียวเลยนะเออใครถ้าจะสปอยฉันสปอยก็คือให้สแกนโอ้ยมันใช่คอนเออเฟิร์ม ถ้าเธอสปอยฉันจะสแกมเธอ เออฉันจะส่งเจ๊จุกไปร้องไห้หน้าตลกใส่เธอ มึงสแกนกรรมเหรออุ๊ยเออ ไป โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใน ประมาณนี้ EP นี้เนาะแล้วก็กลับมาดูด้วยกันใน EP หน้าครับวันนี้เรา4 คนขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครัสวัสดีครับบอ่าบาย